ายกับพวกหน้าเทาเราไม่ได้เจอกันในเดอะซิมนานมากนะจ๊ะก็เดี๋ยวนี่เดอะซิมเขามีทะเลเลยใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปทะเลกันพวกเธอนะตอนนี้ก็ชาแนลก็อยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะอยู่กับเพื่อนๆอีก4 คนนะฮะนี่อยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนนะฮะทำอะไรอยู่เล่นคอมอยู่เพิ่งตื่นนอนมาเช็คข่าวสารบ้านเมืองเบาๆนางลินทำอะไรอยู่นางนี้ก็เช็คข่าวสารบ้านเมืองเบาๆนะฮะนางโต้ทำอะไรเนี่ยอ๋อนี่เล่นเกมค่ะเตะบอลนางเน็ตอยู่ไหนเป็นไรคะเดินหนีบจิมปวดฉี่เหรอคะรีบไปฉี่ให้เรียบร้อยนะคะเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่ากินน้ำฉี่นะฮะจะได้ไปทะเลเดี๋ยวเลยไปทะเลกันแล้วเร็วหนีบจิมฉี่เก็บเสียงด้วยค่ะกรุณาฉี่แบบเก็บเสียงด้วยค่ะนะคะ ฉี่ไม่ได้มีความเป็นผู้ดีเลยอีหอยโกงความต้องการนะมีความสุขก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเราจะไปทะเลกันแล้วโอเคมาไปทะเลกันดีกว่าพวกเธอป่ะเดี๋ยวฉันจะให้ชาแนลโทรจองแท็กซี่ไม่เอาแล้วอูเบอร์ดีกว่านะฮะแท็กซี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยน่านั่งเลยไปค่ะอูเบอร์ค่ะป่ะอูเบอร์มารับแล้วมาทุกคนเราจองอูเบอร์แล้วค่ะตามชาแนลมาค่ะเดี๋ยวขอวาง iPad ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งฮัลโหลถึงแล้วใช่ไหมป่ะเราจะไปทะเลค่ะป่าชายหาดวันนี้เราจะไปปึกเตียนกันนะฮะปึกเตียนนี่ครับปึกเตียนมาถึงปึกเตียนแล้วค่ะพวกหน้าเทาเดี๋ยวดูวิวก่อนนะคะแป๊บหนึ่งไหนนางยักษ์ขมูขี่วะปึกเตียนต้องมีนางยักษ์ขมูขี่สิไม่เห็นมีเลยนางยักษ์ไปไหนหมดมีเครื่องบินด้วยแกบินไปตรงนั้นน่ะอ๋อสวยจังเลยทะเลอันไหนมาถึงทะเลแล้วเราต้องใส่ชุดเล่นน้ำทะเลกันก่อนนะคะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะใส่บิกินี่โชว์หุ่นนั้นสวยงามของฉันนี่ค่ะหล่อนด้วยหล่อนต้องใส่บิกินี่กันนะฮะยังโตโอ้โหบิกินี่หล่อนนี่กินรอบวงมากค่ะนะคะโอ้โหนี่บิกินี่นางแบบมาค่าโดยเฉพาะหล่อนเปลี่ยนด้วยหล่อนเป็นบิกินี่ค่ะหล่อนอันนี้ด้วยหนูต้องเปลี่ยนนะลูกเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะโอเคค่ะมาทะเลทำอะไรได้บ้างมีคนว่ายน้ำอยู่อะแกนี่มีคนว่ายน้ำอยู่หัวโล้นใช่มึงไหนว่ายน้ำสิชาแนลหนูว่ายน้ำนี่สิลูกว่ายมาที่นี่ป่าว่ายน้ำก่อนอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์ไปว่ายน้ำสิแจะทะเลทะเลใสมากเธอทะเลใสมากว่าแต่ทะเลนี่แบบว่าลมไม่มีเลยนะคะน้ำนิ่งเชียวเธอคลื่นนี่ไม่มีเลยนะคะโอ้โหอีหอยฉันไปทะเลฉันนึกว่าฉันไปบึงฉวากน้ำนิ่งยังก็อยู่บึงดูสิคลื่นไม่มีเลยนะฮะโอ้โหมีตัวอะไรกระโดดอยู่นั้นน่ะนั่นอะไรอ่ะปลากระป๋องหรือเปล่าเธอมีปลากระป๋องกระโดดอยู่นั้นว่าไหนเนี่ยชาแนลว่ายมาตรงนี้ได้ป่าวะฉันให้ทุกคนว่ายมาตรงนี้นี่ว่ายมาที่นี่วิมาได้ด้วยว่ะว่ายมาที่นี่ด้วยกันนี่ไงชาแนลว่ายมาที่นี่ด้วยกันมันว่ายไปได้ป่ะมันไกลมากเลยนะว่ายน้ำแบบจำเอามาโอ้โหนักกีฬาทีมชาตินี่มันนักกีฬาทีมชาติว่ายน้ำแบบไม่เงยหน้าขึ้นมาหายใจเลยค่ะโอ้โหไหนดูที่เหลือดิไอ้นี่ว่ายท่าอะไรคะลูกหมาตกน้ำลูกหมาหรือลูกหมูคะทำไมเธอว่ายน้ำไม่เก่งเหมือนชาแนลเลยดูท่าว่ายน้ำพวกเธอเซ่ไม่เก๋เลยนางรินว่ายดีๆว่ายให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยดูเขาว่ายน้ำมันมาไกลอยู่นะเนี่ยตรงนี้มันเป็นดงปะการังเนาะมันทำอะไรกับตรงนี้ได้ไหมเธอมีปลาด้วยอะไหนว่ายมาหาหนองปลาสินี่น้องปลานี่ปลาอะไรคะเนี่ยปลากัดหรือเปล่าเดี๋ยวทำไมปลากัดมันอยู่ในทะเลวะทำไมปลากัดมันอยู่ที่ปึกเตียนนี่ปลาอะไรวะเนี่ยฉันลงไปดูปลาได้ไหมวะอย่าปลาน่ากลัวมากปลามึงน่ากลัวมากปลาหน้าตาไม่เป็นมิตรเลยนะคะระวังมันจะไปฉกหอยแล้วเดี๋ยวทำไมปลาวาร์ปหายทำไมปลาหายไปแล้วงง
มื่อกี้ยังมาฉกหอยอยู่เลยงงอ่ะมันทำอะไรกับน้ำทะเลได้บ้างอะเธอไหนดูสิ Black Float คืออะไรอะอ๋อลอยตัวอ๋อประหนึ่งว่าเป็นศพขึ้นอืดอ่ะทุกคนมาขึ้นอืดอยู่ตรงนี้ค่ะมาค่ะศพชะนีขึ้นอืดมาแล้วมาขึ้นอืดกันตรงนี้ค่ะมาป่าพวกเธอเราไปลอยขึ้นอืดกันเถอะไปนางเลนไปนางเน็ตใส่แว่นไปนี่ค่ะศพชะนีขึ้นอืดค่ะไม่ใช่ศพชะนีศพกระเทยขึ้นอืดค่ะขึ้นอืดค่ะอย่าชนเพื่อนนะคะอย่าชนกันนะคะขึ้นอืดเก่งลอยกันอลังการนะฮะอย่างนี้ผิวมันจะคล้ำขึ้นไหมวะเหมือนกับนอนอาบแดดอะเธอมันจะคล้ำขึ้นไหมวะแกมันอาบแดดได้ปะน่าจะได้นะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนะไม่มีทำอะไรอื่นบ้างไหมเนี่ยตัวเลือกเพิ่มเติมเปยกายไม่เอาฉันไม่เปยกายค่ะฉันนายจุ่มจิ๋มทำอะไรไม่ได้แล้วหรอทำได้แค่ลอยในน้ำแค่นี้หรอไหนสวิมอาราวด้วยกันสิสวิมอาราวด้วยกันคืออะไรอ่ะพวกเธอเรามาสวิมอาราวด้วยกันสิพวกเธอสวิมอาราวด้วยกันค่ะพวกเธอไปสวิมอาราวด้วยกันว่ายไปไหนอ่ะนี่ค่ะถ้าว่ายน้ำที่แบบว่าแข็งแรงต้องเป็นอย่างนี้ว่ายน้ำตามมาค่ะตามมาค่ะสวิมอาราวด้วยกันค่ะทำไมไม่ว่ายล่ะคะพวกนั้นลอยน้ำคุยกันอยู่แล้วน่ะว่ายน้ำเสร็จกระเทยอีพวกนี้ไม่ว่ายน้ำมันอีกเมาว่ายน้ำค่ะกระเทยมาทะเลก็ต้องว่ายน้ำนะคะดูฉันเป็นตัวอย่างโอ้โหจำเอามากเฮ้ยมีสกูตเตอร์ด้วยว่าเดี๋ยวขอยืมขี่หน่อยขี่เดี๋ยวขี่ได้ด้วยอีหอยไหนชาแนลเธอไปขี่สกูตเตอร์เซมันต้องคุยกับนางลินแล้วไปขี่สกูตเตอร์แล้วชาแนลไปป่าขึ้นมาค่ะเชียอ๋อนอขี่ชนกระเทยเลยขี่สกูตเตอร์ชนกระเทยไม่ได้เหรอรอดเฮ้ยเพื่อนขึ้นมานั่งได้ปะวะวันนี้เพื่อนขึ้นมานั่งได้ปะวะไม่ได้เหรอโอ้ได้แค่คนเดียวเหรอโอ้ไม่ใช่เพื่อนขึ้นมานั่งสอนได้เนาะโอ้โหท้าเธอนี้ไม่ธรรมดาจะตกน้ำนะโอ้โหชวัดเฉวียนว่ายเวียนว่าวงโวกโอ้โหอีนี้ไม่ธรรมดานะฮะชนเลยอีที่ว่ายน้ำเนี่ยชนนี่ชนกระเทยก็ว่ายน้ำอยู่ชนกระเทยสิอุ้ยชาแนลทำไมเธอไม่ชนกระเทยคะนี่ว่ายขับตรงนู้นชนแม่งเลยค่ะชนมาสิคะอุ้ยอารมณ์เสียอีหอยไม่ใช่ GTA นะคะขับสกูตเตอร์ชนคนให้คนอื่นมาขับบ้างเซนางเน็ตแล้วกันนางเน็ตมาขับสกูตเตอร์เซให้นางเน็ตขับมั่งฉันอยากนั่งซ้อนน่ะฉันขับแล้วให้นางเน็ตขับฉันนั่งซ้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอลายขึ้นมานั่งมาไหนนางเน็ตขึ้นมาบ้างเซนเน็ตบอกเน็ตอยากขี่บ้างขึ้นมาอ๋ออันไหนขี่สิขี่ลองขี่นี่ขี่ไม่มันเลยขี่ช้ามากเธอไหนเล่นท่ายากเหมือนที่ฉันทำเซเล่นท่ายากหน่อยเซไม่เห็นเล่นท่ายากเลยโหอะไรวะทำไม่เป็นหรออะไรแหวโหเบสิกมากอารมณ์เสียไม่สนุกเลยป่ะมาทุกคนมาที่ชายหาดกันดีกว่านี่มันเกาะอะไรเกาะแก้วพิสดารหรือเปล่าเธอมีหญ้าด้วยว่ะมีใบไม้ดอกไม้ดอกไม้ประดับมันทำอะไรได้บ้างกับตรงนี้กระเทยมาที่นี่เร็วมาละมาก่อนจะดีไซน์กันตรงนี้แล้วกระเทยเร็วไปเอาหอยแช่น้ำจนหอยเหี่ยวหมดแล้วพวกเธอขึ้นทะเลค่ะพวกเธอเมาส์คุยกันอยู่นี่แหละไปค่ะเร็วขึ้นน้ำได้แล้วขึ้นจากน้ำได้แล้วหอยเหี่ยวหมดแล้วค่ะไปค่ะขึ้นค่ะว่ายค่ะโอ้ยว่ายไปอีหอยไปทางโน้นโว้ยอีนี่ไปไหนล่ะไปไหนอยู่นู่นเขาอยู่ตรงเกาะแก้วพิสดารขึ้นค่ะอันนี้ได้เป็นหรอวะอีนี่ขี่สกูตเตอร์เนี่ยน่ะอีหอยมานี่เพื่อนอยู่บนเกาะ
ไปเลิกขี่สกูตเตอร์ได้แล้วเพื่อนอยู่บนเกาะมึงเลิกขี่สกูตเตอร์ได้แล้วไปนู้นเลิกสักทีสิเลิกยังเน็ตเร็วเลิกนี่เพื่อนเขาเกาะเจดีย์ทรายกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่เขาเล่นทรายกันอยู่นะคะที่บ้านไม่มีทรายเล่นนะคะต้องมาเล่นที่ทะเลดูสิไหนไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยเธอทำอะไรชาแนลไปไหนลูกชาแนลไปไหนลูกออกมาเล่นตรงนี้สวยงามก็จะดีไซน์สวยงามมีตูดมานะคะตูดสวยงามดูสิก็เจดีไซน์ทำไมทำท่าเหมือนกันเลยคะโอ้โหทำท่าเหมือนกันเวอร์นะคะฉันนึกว่าเต้นครบเวอร์ใจดีใครใจดีมันใจดีฉันใจดีเธออย่าแย่งกันที่นี่ทรายเยอะนะคะยี่ฝั่งนั้นเป็นไงบ้างโอ้ยนี่เป็นรูปเป็นร่างว่ะเฮ้ยอีนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วว่านางลินกอดใจดีเป็นรูปเป็นร่างว่ะสวยงามรูปอะไรเนี่ยเสร็จแล้วนางลินบอกว่าฉันกอดเสร็จแล้วชุดเธอนี่ไม่ธรรมดานะคะตัวอะไรเนี่ย What it isเหมือนฉลามแล้วมีหัวอะไรโผล่มาจากข้างในฝั่งนี้เป็นไงบ้างเป็นรูปเป็นร่างหรือยังเธอไหนดูซิก็จะดีทรงจะดีไซน์นี่เป็นรูปเป็นร่างเลยกำลังใช้ความคิดยังหนักหน่วงทำไมรูปเดียวกันเลยรูปเดียวกับอันนั้นเลยงงทำไมต้องก๊อปปี้ชาแนลหนูก๊อปปี้นางทำไมหนูไม่คิดเองลูกวายนี่มีเต่าด้วยทำมันรูปเต่านะคะใครทำมันหนังโต้ท่ะอุ้ยตายโอ้โหตายไม่เห็นมุมไม่ดีเลยนะคะมุมนี้ไม่ดีเลยนะคะมุมนี้ชั่วร้ายมากอันนี้ก็รูปเดียวกันอีกแล้วทำไมเธอทำรูปอื่นกันไม่เป็นหรือไงคะงงพอเลิกก่อจะดีไซน์กันได้แล้วก็เธยพอเราขึ้นฝั่งกันหน่อยสิทุกคนฉันอยากนอนบนไอ้นี่มั่งจังเลยเนี่ยมาที่นี่เคลื่อนย้ายหายตัวมานี้ค่ะมานั่งคุกเข่าตรงนี้เลยเหรออาบแดดซันบาร์มาอาบแดดชาแนลมาอาบแดดมานางเน็ตมาอาบแดดกับฉันมานางเน็ตซันบาร์วันนี้มาซันบาร์มาอาบแดดมานั่งอาบแดดสิแสงแดดกำลังดีตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3แก่แดดกำลังดีกับทิวทัศน์ทะเลสวยงามทะเลสวยมากน้ำนิ่งเป็นบึงฉวากเชียวทำไมมันไม่มีคลื่นเนาะไม่มีคลื่นเลยแกน้ำนิ่งเชียวทะเลสงบดูสิไม่มีคลื่นเลยค่ะน้ำไหลอ่อยเชียวเฮ้ยมันตกปลาได้ปะวะนี่2คนนี้ก็ยังอยู่ที่กลางเกาะแก้วพิสดารอยู่นะคะเธอ2คนมาถ่ายรูปกันหน่อยสิโอ้เดี๋ยวฉันกดให้กลับบ้านทำไมเดี๋ยวถ่ายรูปอะไรถ่ายภาพกับนี่ถ่ายรูปกับหนังโตมานางลินถ่ายรูปกับหนังโตเร็วมาทะเลต้องถ่ายรูปกันหน่อยเร็วมาเซลฟี่ยีแช่เดี๋ยวนะโอ้โหกล้องมุมวายกว่านี้หน่อยได้ไหมคะมองไม่เห็นทะเลเลยนะคะโอ้โหถ่ายรูปกันค่ะกดอะไรถ่ายรูปนี่ไงแช่โอเคค่ะถ่ายรูปแล้วค่ะเรียบร้อยไปขี่สกูตเตอร์ให้นางลินขี่สกูตเตอร์เล่นไปค่ะส่วนนางโตว่ายน้ำไปถึงไหนได้มั้งเนี่ยเธอแมปกว้างอยู่นะว่ายได้ไหมมาได้ด้วยเหรอตรงนี้มีเรือด้วยมันว่ายมาถึงนี้ได้เลยเหรอไหนว่ายมาที่เรือดิว่ายได้ด้วยเหรอมันไกลมากเลยนะไหนดูซิเธอจะว่ายไปถึงหรือเปล่าโคตรไกลเลยว่ายอ้อมเกาะเลยนะไปสินางโตหล่อนว่ายน้ำมันไกลมากเลยนะเดี๋ยวจะให้นางลินขับสกูตเตอร์ดีกว่าไปตรงโน้นมันจะไปถึงไหมต้องถึงสิแป๊บหนึ่งเนี่ยโคตรไกลเลยแกนี่ขับมาตรงเนี้ยลายเฮียขับสกูตเตอร์ไปตรงโน้นสิไปขี่ไปเลยแบรนด์ชนกระเทยที่อยู่ในน้ำเลยค่ะชนเลยชนหัวมันชนเลยอุ้ยไม่ชนกว่านิดเดียวเองไง
ไปนางลินขี่สกูตเตอร์ไปเสงอนงอนเดี๋ยวทำไมริมทะเลมีดอกไม้ด้วยคะดอกไม้มันขึ้นริมทะเลได้ด้วยเหรอคะนี่ดอกแดงๆงงขึ้นมาได้ไงคะงงมากเลยไปค่ะโอ้โหเฮ้ยวิวสวยว่ะเฮ้ยแต่มันขี่มันไปไกลมากเลยแกแมปไกลๆแกไปถึงด้วยหรอไปนางลินขี่สกูตเตอร์เลยค่ะถึงแล้วนี่ไงขึ้นเรือได้ปะวะอยากขึ้นเรือขึ้นไม่ได้ไม่มีคำสั่งให้เลือกบอกไม่ใช่เรือหล่อนไม่ขึ้นไม่มีคำสั่งให้เลือกโถ่เอ้ยดีว่ายน้ำถึงไหนแล้วฉันว่าเธออย่าว่ายเลยที่สงสารโคตรไกลเลยย่อยสงสารเธอฉันว่าเธอขึ้นบกไปเถอะสงสารป่าขึ้นบกมาที่นี่นางลินตอนนี้อยู่ที่เรือมันขึ้นเรือไม่ได้เนาะเรือลำนี้ปากลับเถอะเธอเดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อบ้านคนบ้านแถวนี้ด้วยแบบกว้างเนาะไปไหนได้บ้างอ่ะก็ไม่มีอะไรเนาะตรงนี้ที่เราอยู่เมื่อกี้นี้เนาะแบบกว้างมากเลยอะแกแป๊บนึงนะฉันกำลังส่องแมปอยู่นะคะโอ้โหเกาะเล็กเกาะน้อยตรงนี้มีบ้านคนด้วยว่ะบ้านคนหรือเป็นแบบว่าสถานที่ปิกนิกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจขี่เรือกลับมาที่นี่ลายเฮียไปขี่เรือกลับค่ะไปค่ะมอนโอ้เดี๋ยวทำไมลอยได้คะทำไมลอยได้คะเรือหายไปไหนคะเอาเรืออยู่นี่นะฮะตอนนี้มันแบบว่าอากาศมันแบบว่ามันเย็นแล้วว่ามัน6 โมงเย็นแล้วว่าเธอนั่งอาบแดดเดี๋ยวฉันจะทำอะไรกินหน่อยดีกว่านะคะย่างสเต็กแล้วกันย่างสเต็กว่ะไปเลิกอาบแดดได้แล้วหอยเกรียมหมดแล้วเธอหอยไหม้หมดแล้วค่ะไปค่ะย่างสเต็กก่อนมาเดี๋ยวเราจะทำสเต็กเลี้ยงทุกคนนะคะดีจังเลยอุตาบริการเตาย่างฟรีเนื้อฟรีอ๋อปวดหลังนอนนานไปหน่อยอาบแดดทำไมอาบแดดผิวไม่เห็นแทนขึ้นเลยสีผิวเหมือนเดิมเลยงงเดี๋ยวให้เพื่อนๆมานั่งตรงนี้ยืนก่อนนะคะนั่งนั่งมาทุกคนมารอกินสเต็กกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำสเต็กเลี้ยงทุกคนเองใส่พริกไทยเบาๆอย่าทำไหม้นะคะชาแนลได้แล้วค่ะเสิร์ฟก่อนเอาไหนเอาสเต็กเธอเอาสเต็กเก็บไว้ไหนชาแนลนี่ไงสเต็กอยู่ตรงนี้หยิบเรียกให้มาทานอาหารหยิบ1 จานด้วยกันนี่ไงทุกคนมากินสเต็กค่ะฉันทำเรียงแล้วค่ะกินค่ะอันนี้ไม่ใส่สารกันบูดเลยค่ะกินได้ไม่ตายค่ะกินเข้าไปค่ะมากินสเต็กกันดีกว่าพวกเราคนเต็มเลยนี่คนเยอะแยะเลยอยู่ในหาดโอ้ยเสียงดังร้องเพลงเสียงดังกินก่อนแล้วกินนั่งสินั่งโวยนั่งโวยกินสเต็กโวยนั่งให้เป็นผู้ดีหน่อยอย่ายืนกินดูไม่สวยเร็วเธอไม่กินเหรอหล่อนนั่นแหละไม่กินเหรอไม่กินสเต็กเหรอหล่อนภาษาทำไม่กินมานี่ทานสเต็กย่างนั่งค่ะมาคนเต็มเลยว่ะอีพวกนี้มันจะมาขโมยสเต็กเรากินเว้ยแล้วอีนี่ใส่มงกุฎทำไมหล่อนเป็นนางงามเหรอฮะงามมากใครหอยนางงามนี่นางงอมคะตอบเลยนี่ชุดว่ายน้ำนี่ใส่อะไรหลายชั้นจังเลยเธองงใส่ถุงน่องมันทำไมงงชุดว่ายน้ำคนนี้ทั้งงงหล่อนแต่งตัวของหล่อนแฟชั่นตาลีบันเหรอคะงงมากเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วเนาะฉันว่าเนี่ยพวกฉันเนี่ยต้องกลับบ้านกันแล้วล่ะเธอมันก็เริ่มจะดึกแล้วนะคะคนเต็มเลยมาทะเลเดี๋ยวดูทะเลสีดำไม่นานก็เช้าสิเป็นยังไงนี่คือบรรยากาศทะเลสีดำนะฮะสวยเนาะเขาทำดีเดอะซิมเขาทำดีนะฮะนี่มีทุ่นอะไรด้วยตรงเนี้ย
ทุ่นอะไรวะมันทำอะไรได้วะอุ้ยมันดำน้ำได้ด้วยเหรอสโนว์เกอร์เฮียเนี่ยอ๋อดำน้ำแบบใส่สโนว์เกอร์ตรงนี้ดำดูปะการังว่ะเลิศเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาดำน้ำใหม่แต่ว่าวันเนี้ยฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่าคนเต็มเลยคนเต็มเลยค่ะมันมาขโมยสเต็กฉันกินค่ะอีผู้ชายคนนี้มันมาขโมยแบบมาขโมยสเต็กฉันกินค่ะสารเวนมากเลยฉันไม่ทำให้หล่อนกินพวกนี้ป่ากระเทยกลับบ้านค่ะกระเทยอย่าอยู่คนเต็มเลยค่ะกลับแล้วค่ะเพนค่ะชาแนลปวดฉี่ก่อนโกงความต้องการทำให้มีความสุขแล้วอีนี่ใส่ชุดอะไรคะอีนี่ใส่ชุดอะไรคะมึงไปเอาเสื้อชนีมาใส่ทำไมหรือดูนางใส่รองเท้าส้นสูงเดินบนพื้นทรายอีบ้านี่มันตุดแน่เลยฉันว่าย่อยดูมันแต่งตัวสิเอาไปค่ะกระเทยกลับบ้านค่ะป่ะไทยหัดนี่3 ทุ่มแล้วคนมันยังไม่กลับบ้านกลับช่องกันเนาะพวกฉันกลับบ้านแล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะไปค่ะโอเคมันถึงบ้านแล้วค่ะจนพวกเราต้องนอนกันแล้วล่ะเนาะก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวซินทะเลใช่ไหมมันมีนางเงือกอะไรด้วยใช่ไหมเอาไว้จะมาไลฟ์กันดีกว่าต้องไลฟ์แล้วล่ะสนุกสนานด้วยซิมนะฮะเดี๋ยวนี้ฉันจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะขอนอนหลับก่อนนะคะไว้แล้วเราไปทะเลกันใหม่นะฮะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะบ๊ายบาย